มากัดใกล้ๆนะครับกัดนะครับอย่าดุนะวันนี้ก็จะมาตีปลากระสุนนะครับไม้เขื่อนนะครับในวันที่พายุเข้านะครับลองดูครับวันนี้เอาชุดเบสมานะครับชุดการสเตนครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับพายุเข้านะครับลองดูนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับวันนี้ฝนก็ตกนะครับตกหยุดนะครับมาอีกแล้วนะครับฝนตกนะครับฝนตกก็กัดนะครับไม่รู้ว่ากล้องจะจับภาพได้หรือเปล่านะครับเลนมันเกาะน้ำนะครับเล็กนะครับตัวนี้ฝนก็ตกนะครับช่วงบ่ายๆนะครับมาถึงหมายฝนตกเลยครับทั้งลมทั้งฝนโดนจนได้นะครับกระ
สุกนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับกัดซิงกิ้งเพื่อมีฮานะครับกัดนะครับมากัดใกล้ๆนะครับสูบสวยๆนะครับเต็มคำนะครับกัดซิงกิ้งเพื่อมีฮาวนะครับกัดนะครับเกาะด้านข้างมาหรือเปล่าครับเกาะจริงๆด้วยนะครับกระสูบน้อยนะครับกับซิงกิ้งเพื่อมีฮาวกัดนะครับหมดลงหญ้านะครับอย่าหลุดนะมาสิลูกกระสูบสวยๆนะครับกับซิงกิ้งเพื่อมีฮาวครับเกาะมุมปากนิดเดียวนะครับซิงกิ้งเพื่อมีฮาวนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจเพื่อมีฮาวนะครับ
น้อยนะครับติดหญ้านะครับหลุดนะครับกัดอีกนะครับสวยๆนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ยอมนะครับมาสิลูกเกาะคางมันครับได้อยู่ครับ